บ้านปางหลวงค่ะเดี๋ยวจงพาชมค่ะอยู่ที่ตำบลท่าก้ออำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายค่ะหมู่บ้านปางหลวงค่ะเหมือนที่หัวไอ้กาจ้างฟังห้องหอกาจ้างกันเรือนนะคะจ้างบ่ย่างไรมันแข็งไงถ้าจ้างจะจ้างไรถ้ามันนี่ค่ะหลังคาบ้านที่โดนลูกเห็บเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาถ้าบินมันอยู่บ้านบินจะนี่อย่างนี้นะถ้าบินหน้าไปโบกจะนี่แย่แล้วถ้าเป็นล้มปื้นไว้ถึงยังนะเนาะเจ้าดีมันเป็นไม่ต่างไว้เหมือนเจ้านี่มันยังอยู่ล้มปื้นนี่แต่มันน่าจะมันละลายไปเลยเงี้ยมีไปไหนได้มันมาก่อนฝนก็น่ะไปของป้าไปเรื่องของหัวแล้วก็ถ้าทำสีก็เดียวมาส่งน้องระบานตั้งหลุมคนนี้มันจะเป็นล้มก่อนล้มปุ่มล้มบ้านบ้านเขานี่มันเฮ็ดมาก่อนเราชาวบ้านลุงมันอยู่หน้าบ้านแปลงเราเข้ามีก็เราเข้ามันปึ่งมาใส่บ้านหมดกับปุ่มแทบใจอย่างตุ้งผิดป้อยหลวงเลยกับเอาตันได้ร้อนเด้อมันฮักมาหมดแหละเขาก็ซ่อมหลังคาบ้านนะคะ